นะคะเราจะมาทำคลิปหลังจากหายไป1 เดือนนะคะแล้วก็จะเริ่มมาลงคลิปแล้วนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะคะเราก็เลยจะกลับมาทำคลิปแล้วนะคะเย้วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวเสื้อผ้านะคะที่ป้าเขาส่งมาให้นะคะซึ่งเยอะมากๆเลยแล้วก็เลยแบบบางอันเราก็ใส่ไม่ได้บางอันเราก็ใส่ได้นะคะเดี๋ยวเราพาไปรีวิวแล้วก็อันไหนที่ขายแล้วก็จะบอกนะคะแล้วเราจะไปขายที่หน้าโรงงานนะคะเราจะพาไปดูเสื้อกันเลยนี่คือเสื้อทั้งหมดนะคะที่ป้าส่งมาให้เยอะมากๆเลยนะคะเสื้อกางเกงยีนมีแต่กางเกงยีนตัวเป็น100เลยอ่ะดูสิมีแต่กางเกงยีนเต็มในนี้เลยอันนี้เอาออกมาแค่บางส่วนนะคะแค่นี้พอส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไม่ต้องชอบมากที่สุดเลยเพราะมันมีเชือกแล้วตัวก็ใส่ได้ด้วย2 ตัวนี้มันคล้ายๆกันดูสิมันไม่ชอบมันไม่มีเชือกก็เลยใส่ได้แต่ว่ารัดได้ก็เลยตัวนี้ชอบขึ้นมาทันที2 ตัวนี้มันมีเชือกนะคะก็มันก็จะมีแต่กางเกงยีนขายยาวประมาณเนี้ยเยอะมากกว่าเราน่าจะรีวิวไม่หมดนะคะเพราะมันเยอะมากเลยเต็มกล่องจะพูดว่าเต็มกระมังนี่ตัวนี้มันจะมีแต่ประมาณแบบยาวประมาณเนี้ยยาวมากเลยก็เลยใส่ไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆมันก็ใส่ได้แต่ว่าไม่ชอบแฟนมันอึดอัดแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบกางเกงยีนอยู่แล้วตัวนี้ก็สีมันเหมือนกันทุกอันเลยแต่อันนี้น่าจะออกสีดำๆแต่ในกล้องมันสีฟ้าจั๊วเลยสีน้ำเงินแต่ตัวอันจริงอะมันเป็นสีดำน้ำเงินนะมันจะออกทางดำมากกว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินแต่ทำไมในกล้องสีสดจังคือตัวที่เรารีวิวไปเมื่อกี้กล้องกันคือของจริงมันจะออกสีน้ำเงินแต่ในกล้องมันสีฟ้ามากเลยอะสีแบบมันสดมากเลยตัวนี้นะคะมันจะออกสีฟิดๆหน่อยแต่ว่าในกล้องคือมันสีสดทุกอันเลยมันก็เหมือนกันทุกอันนะคะก็ที่เอามารีวิวแค่นั้นเพราะว่ามันก็เหมือนกันทุกอันแต่ว่าอันนี้จะขาเล็กมากเลยขาเล็กกว่าตัวอื่นๆนะคะเป็นแต่ไอ้ตัวนี้เราจะเก็บไว้เดี๋ยวขอดูตัวต่อไปก่อนนะคะกางเกงสั้นแล้วนะนี่ก็น่าจะเป็นกางเกงสั้นประมาณนี้นะคะแล้วคนที่ไม่ชอบเสื้อกางเกงแต่ว่ามันกว้างมากเลยก็เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะตัวต่อไปออกสีฟ้านะคะเหมือนในกล้องเลยแต่มันเป็นแบบขายาวแล้วก็มีสีค้ำสีขาวๆอยู่ตรงกลางแล้วก็มันก็มีป้ายด้วยนะคะใหม่เลยอ่ะมันยังมีป้ายอยู่เลยขายาวแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะคล้ายตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าสีในกล้องมันไม่เหมือนของตัวจริงคือสีตัวจริงมันจะไม่ออกสีฟ้าเหมือนในกล้องเลยจะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีสีขาวๆตามกางเกงนะคะขายาวแบบนี้ซึ่งเราคิดไว้ว่าขายาวเราจะขาย100 บาทแล้วก็ขาสั้นนะคะจะขายประมาณ50 บาทนะคะแล้วก็วันจันทร์จะมีกล่องมาอีกนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันจันทร์นะคะน่าจะมีเห็นป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาอีกนะคะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นอะไรนะคะเห็นเขาบอกว่าจะใส่น้องเหมือนน้องต้องจะใส่ได้ด้วยแล้วก็เขาได้ส่งเสื้อมาคือกล่องเมื่อกี้นะคะเขาได้ส่งเสื้อมานะคะแล้วคือน้องต้องชอบมากเลยเป็นเสื้อคือน้องต้องชอบมากเลยนะคะโอเคค่ะแล้วก็มารีวิวแค่นี้พอคือที่จริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวพอก่อนนะคะว่าตัวขายยาวนะคะจะ100 บาทแล้วก็ตัวสั้นนะคะ50 บาทนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรก็สามารถเมนมาบอกตั้งใต้คลิปกันด้วยนะคะตีพันกันหมดแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย